ก็ต้องบอกตามจริงว่ารู้สึกเสียใจค่ะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะว่าไม่มีประชาชนคนไหนอยากให้เกิดสงครามค่ะแต่ว่าเดียวมองว่าเป็นเรื่องผิดพลาดของผู้นำที่ปล่อยปละละเลยให้มันเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงเกิดขึ้นขนาดนี้ค่ะผู้นำที่บ้านนี่เราสามารถระบุได้ไหมตามความรู้สึกเราว่าเราหมายถึงใครก็แน่นอนค่ะว่าเป็นฝั่งที่เริ่มเป็นฝ่ายยิงก่อนใช่ค่ะเราติดตามสถานการณ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะติดตามหนักมากพอสมควรค่ะติดตามข่าวทุกวันเพราะว่าแม่ก็เป็นหนึ่งในผู้อพยพเหมือนกันแม่เป็นชาวกัมพูชาที่มาอยู่ไทยประมาณ50 ปีแล้วค่ะก็เป็นหนึ่งในผู้อพยพที่ต้องห่างบ้านแล้วก็ตอนนี้พ่อก็ต้องลาดตระเวนอยู่ที่บ้านคนเดียวค่ะได้ยินเสียงระเบิดทุกวันโทรหาคุณพ่อทุกวันค่ะเห็นว่าพ่อไม่ยอมออกจากบ้านใช่ไหมใช่ที่ลาดตระเวนเพราะอะไรเราไม่มีการพูดคุยเพราะว่าปกติพ่อเดียวจะเป็นคนที่ชอบช่วยงานส่วนรวมค่ะแล้วก็ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่โจรขึ้นบ้านประชาชนพ่อก็เลยรู้สึกว่าทิ้งไปไม่ได้ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนกับพี่ๆในหมู่บ้านค่ะพี่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยขอถามในเรื่องของมุมมองนะคะที่เดลพูดแล้วแหละคือเราก็เชื่อมั่นใช่ไหมว่ากัมพูชาเป็นคนยิงก่อนใช่ค่ะเพราะว่าเดลอิงตามหลักความเป็นจริงค่ะและเดลอยู่ฝ่ายความถูกต้องค่ะเดลเป็นลูกครึ่งก็จริงแต่เดลจะไม่ยืนหยัดไม่ว่าจะเป็นฝั่งกัมพูชาที่ก่อความรุนแรงแล้วทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตเดลก็จะไม่เข้าข้างแล้วก็ไม่บิดเบือนความจริงค่ะเราได้พูดคุยเรื่องนี้ในครอบครัวยังไงบ้างกับคุณพ่อคุณแม่เพราะความเป็นลูกครึ่งอะค่ะอาจจะมีความลำบากใจบางอย่างหรือเปล่าไม่ลำบากใจค่ะเพราะว่าแม่เดียวก็บอกเสมอว่าเดียวคือคนไทยลูกไม่ต้องคิดมากหนูเลือกได้เลยว่าหนูคือคนไทยเดียวคะการที่เดียวไม่เข้าข้างทางฝั่งกัมพูชาเดียวกังวลไหมว่าทางประชาชนกัมพูชาเองจะโจมตีเดียวถ้าเดียวกังวลเดียวจะไม่ออกมา call out เพื่อคนไทยค่ะเดียวโพสทุกวันและเดียวแชร์เกี่ยวกับการช่วยเหลือหรือว่าศูนย์อพยพต่างๆทุกวันค่ะเดียวได้มีการอธิบายให้ทางฝั่งกัมพูชาเข้าใจไหมคะเพราะตอนนี้เขาก็ยังเชื่อมั่นในความถูกต้องของเขาอยู่เดียวก็พยายามที่จะแชร์ข่าวที่เป็นความจริงแล้วก็ติดแฮชแท็กต่างๆที่ทำให้เขาเห็นถึงความเป็นจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจากฝั่งเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นชาตินิยมแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดติดกับผู้นำของเขาเขาก็เลยเชื่อแบบนั้นค่ะทุกครั้งที่หนูแชร์ค่ะหนูพิมพ์เป็นภาษาอะไรบ้างภาษาไทยค่ะภาษาไทยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาแชร์ไปเขาไปด่าเดียวด้วยถ้อยคำหยาบคายก็เป็นภาษากัมพูชาแล้วก็มีแฟนคลับส่งมาให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้อนถามกลับไปนะวันที่มันเกิดประเด็นขึ้นความรู้สึกเรานะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะอย่างที่เดียวบอกก็คือแม่เราเองก็คือผู้ประสบภัยเหมือนกันกลัวค่ะกลัวต้องเสียคนในครอบครัวกลัวว่าแม่จะต้องเดินทางกับกัมพูชาทำไมเราถึงคิดแบบนั้นนะคะเพราะว่าแม่แบบรู้สึกผิดว่าตัวเองเป็นคนกัมพูชาแม่บอกกับเดียวว่าเดียวโทรคุยกับแม่ตลอดแม่จะพูดคำนี้กับเดียวตลอดว่าแม่ขอโทษที่แม่เป็นคนกัมพูชาแล้วเราได้ตอบกับแม่เรื่องนี้ยังไงบ้างเดี๋ยวพูดไม่ออกทุกครั้งที่แม่พูดคำนี้เราได้คุยกับแม่ไหมคะว่าทำไมแม่ถึงรู้สึกผิดว่าจริงๆแล้วเราก็เข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีว่าแบบมันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ใช่ความผิดไม่ได้เกี่ยวกับแม่เดลเข้าใจความรู้สึกของแม่นะคะที่แม่อาจจะมองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เดลโดนทัวร์ลงโดนด่าจากคนกัมพูชาอะไรเงี้ยแต่เดลบอกแม่แล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับแม่เลยมันอยู่ที่จิตสำนึกและความเป็นมนุษย์ถ้าเขามองเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดเขาจะไม่เป็นแบบนี้ทางแม่เองมีฟีดแบ็กจากทางเพื่อนร่วมชาติยังไงบ้างกัมพูชาอะไรเงี้ยเขาแบบมีฟีดแบ็กกับแม่เรายังไงบ้างก็ด่าถึงบรรพบุรุษด่าเสียหายแม่เป็นไงบ้างคะความรู้สึกสภาพจิตใจแม่ดีขึ้นค่ะจากที่แรกๆก็กังวลเรื่องตากับยายด้วยเพราะว่าติดต่อไม่ได้ค่ะแล้วตอนนี้ติดต่อได้หรือยังคะติดต่อได้แล้วค่ะแต่ว่าก็พยายามที่จะไม่โทรไปหาบ่อยเพราะว่าฝั่งนู้นเขาจับพิกัดแต่คุณตาคุณยายปลอดภัยใช่ไหมคะปลอดภัยค่ะแต่แค่เป็นห่วงเรื่องว่าไม่มีเงินใช้จ่ายเพราะว่าฝั่งแม่ต้องโอนให้ตากับยายประจำแล้วตอนนี้ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงแบบเราช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายตากับยายยังไงคะช่วยอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าโอนเงินไปก็ไม่ได้ปกติจะโอนเงินผ่านคนกลางเพราะว่าตากับยายไม่มีบัญชีธนาคารก็แสดงว่าประชาชนในประเทศกัมพูชาค่อนข้างเดือดร้อนใช่ไหมคะเดียวตอนนี้ใช่ค่ะเดือดร้อนมากๆไม่ว่าจะเป็นบริเวณชายแดนหรือว่าภายในประเทศค่ะเราได้พอจะเช็คได้ไหมว่าทางฝั่งกัมพูชาประชาชนทั้งหลายเขาได้รับการดูแลจากรัฐบาลดีหรือไม่ดียังไงบ้างอันนี้เดลไม่ทราบข้อมูลที่เท็จจริงค่ะแต่ว่าจากข่าวที่เราเห็นแล้วก็
รู้แล้วว่าการดูแลประชาชนของเขาเป็นยังไงนะคะ ระบบความเหลื่อมล้ำในประเทศของเขามันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากกว่าประเทศเรา เพราะว่าประชาชนของเขารายได้น้อยกว่าเราถึง4 เท่า แล้วคิดดูว่าขนาดในประเทศของเรารายได้เรามากกว่าเขาถึง4 เท่ายังลำบากเลยแล้วประชาชนของเขาจะเป็นยังไง ที่เขาถามขออนุญาตเรื่องแม่อีกเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนตัวแม่ค่ะตอนเนี้ยแม่บอกว่าให้เราเป็นคนไทยเดี๋ยวเป็นคนไทยได้เลย100%แล้วตัวแม่เองล่ะคะความเป็นเลือดของคุณแม่เนาะแบบเราสามารถพูดเรื่องนี้ได้แค่ไหนแม่เขาลำบากใจกับการที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ยังไงบ้าง แรกๆแม่ก็ลำบากใจค่ะเพราะว่าแม่คิดเสมอว่าตัวเองเป็นคนที่ทำให้แบบลูกต้องโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหลังๆมาแม่ก็เริ่มสบายใจขึ้นเพราะเดียวก็บอกแม่ว่าแม่มาอยู่นี่50 ปีแล้วแม่คือคนไทยคนหนึ่งแล้ว แม่รักชาติไทยมากกว่ากัมพูชาเสียด้วยซ้ำแม่เข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างของสังคมช่วยงานสังคมตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าเรื่องเนี้ยแม่เขามีใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่การทรยศกัมพูชาแต่มันคือ ไม่ค่ะ ด้วยชีวิตที่เราแบบอยู่ที่นี่50 ปี แม่เดียวถามว่ายังรักและเคารพความเป็นกัมพูชาไหมแม่รักและเคารพค่ะแต่แม่เลือกความถูกต้องเพราะแม่ก็ติดตามข่าวแล้วก็ดูข่าวอยู่ตลอด แสดงว่าต่อให้คนกัมพูชาจะต่อว่าเราเรื่องนี้เราก็สามารถอธิบายเขาได้ใช่ไหม ได้ ว่าเราไม่ใช่คนที่แบบไม่มีแผ่นดินถ้าวันนี้กัมพูชาไม่ใช่ฝ่ายยิงก่อนเดียวก็จะเข้าข้างกัมพูชาแต่ในวันนี้คุณเป็นฝ่ายผิด คุณต้องยอมรับในความเป็นจริง แล้วก็ยอมรับในการกระทำของผู้นำของคุณให้ได้ใช่ ที่ใน ค่ะ สิ่งที่เขาแถลงออกมาทุกครั้งมันจะไม่ตรงความจริงเลย ใช่ มันกลายเป็นว่ามันปิดหูปิดตาคนกัมพูชา ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยเบลมองยังไงบ้างทำไมกัมพูชาเขาถึงได้ทำแบบนี้ เดียวมองว่ามันเป็นความผิดพลาดของผู้นำของเขาค่ะที่อยากจะปิดหูปิดตาประชาชนเพื่อเอาคะแนนเสียงของตัวเองภายในประเทศ ด้วยการนำระบบเผด็จการเข้ามาปฏิบัติกับประชาชนของเขา ข้างในการรับรู้ข่าวสารนะคะเดลพอจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นยังไงมันโดนปิดกั้นขนาดไหน เพราะว่าสิ่งที่เขารับรู้ไปมันอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้ประชาชนเนี่ยพอเขาปิดเบือนหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประชาชนเลือกเชื่อในสิ่งที่ผู้นำเขาพูดอยู่แล้วค่ะ ใช่ มันแบบเราจะไปแก้ไขตรงนี้ไม่ได้แล้วเขาพยายามปลุกปั่นแล้วก็พยายามกล่อมประชาชนของเขาอยู่ตลอดว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องเขาทำเพื่อประชาชนของเขาแต่ที่จริงแล้วเขากำลังทำร้ายประชาชนของเขาอยู่ สิ่งที่เดลพยายามจะสื่อสารและแชร์ออกไปทุกครั้งพูดออกไปทุกครั้งเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องกัมพูชาเนาะมีใครเชื่อเราบ้างไหมคะเราก็เลือกที่จะเชื่อผู้นำเขา เขาเลือกที่จะเชื่อผู้นำของเขาเพราะว่าขนาดอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านางงามชื่อดัง ก็ยังบิดเบือนข้อมูลความจริง ซึ่งเดียวมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ เขารู้ไหมว่าต่างชาติในโลกเขามันมองมันสิ่งที่เขาแบบบอกประชาชนเขามันไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวว่าเขารู้แต่เขาปิดหูปิดตา และเขาก็ยังเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ทำถูกต้องอยู่เสมอ เรามองว่าจากตอนคุณแม่เองเคยได้มีการเล่าหรือบอกอะไรเดลไหมว่าแบบวัฒนธรรมกัมพูชาสมัยก่อนมันเป็นยังไงหรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับระหว่างไทยอย่างเงี้ย คือการปลูกฝังอะ ต้อง สมัยก่อนกัมพูชาปลูกฝังเรื่องไทยยังไงบ้าง ต้องบอกจริง ๆ ว่าแม่เดลหนีสงครามตอนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แม่หนีขึ้นมาแล้วก็ได้มาอยู่ที่ไทยเกือบ50 ปีแล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปกัมพูชา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องตามกฎหมายของไทยเรียบร้อยใช่ไหม ถูกค่ะแม่มีวีซ่าถูกต้องค่ะ ขอย้อนถามตอนก่อนหนั้นเนี้ยเดี๋ยวบอกว่าคุณแม่ตอนแรกคุณแม่กลัวว่าจะต้องกลับกัมพูชา ความกลัวตรงนั้นมันเกิดจากอะไรอะคะ เพราะว่าแม่ห่วงครอบครัวห่วงลูกตรงนี้ค่ะใช่เพราะว่าถ้ากลับไปกัมพูชาก็ทำงานไม่ได้ มันไม่มีงานจะทำไม่มีเงิน ไม่มีอะไรที่จะแบบช่วยพยุงชีวิตของพวกเขาได้ค่ะ ตายายเดียวตอนนี้บ้านก็ผุพังแล้วเดียวก็เป็นห่วงมากๆ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเพราะเขาก็แก่กันมากๆแล้ว แต่ตอนนี้คุณแม่โอเคเรื่องนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมว่าแบบเราอยู่เมืองไทยได้นะ โอเคแม่โอเคแม่รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่ได้ไปอยู่ศูนย์อพยพแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คอยปลอบใจแม่เดียวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดจากประชาชนหรือว่าจากคุณอะไรเงี้ยมันเป็นความผิดของผู้นำ เมื่อกี้เราบอกว่าคุณพ่อลาดตระเวนใช่ไหมคะเรากังวลแค่ไหนเพราะว่าคุณพ่อต้องเจอกับแบบ กังวลมากค่ะเพราะว่าเดียวเป็นพ่อเดียวเป็นคนที่รักตัวไม่รักตัวไม่กลัวตายพร้อมที่จะสละชีวิตตัวเองแบบเพื่อคนอื่นได้ตลอดเวลาเลยอะถ้าแบบเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดียวเชื่อว่าพ่อเดียวจะต้องเป็นหนึ่งในคนนั้นที่เสียสละแน่นอน แล้วก็โทรไปทุกครั้งพ่อก็จะเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตามตลอดมันข้ามหัวไปมาอะไรเงี้ยเดียวก็เลยบอกว่า
พยายามดูแลตัวเองนะ รักษาชีวิตตัวเองไว้ยังไม่ได้ดูลูกประกวดเลยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าทุกวันนี้เดียวก็ไม่ได้สบายใจเลยที่มัน ไม่เลยค่ะ ก็นอนไม่หลับอยู่ทุกคืน เดลมาแสดงว่าบางอย่างเราก็ได้ข้อมูลความเป็นจริงจากทางคุณพ่อด้วยในเรื่องของการที่ยังไม่ได้หยุดยิงกัน ใช่ค่ะ ทางบ้านที่หมู่บ้านที่ใกล้ๆเดียวก็ยังมีเสียงยิงกันอยู่ตลอด ก็คือมันจะค้านกับสิ่งที่ได้ออกมาแถลง ใช่ค่ะ ที่เขาบอกว่าหยุดยิงไม่เป็นความจริง เพราะว่าเพื่อนเดียวก็ส่งข่าวมาบอกตลอดว่ายังได้ยินเสียงปืนอยู่ เพื่อนเดียวอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กับจุดที่เขายิงกันเลยค่ะ เดี๋ยวข่าวในพาร์ทการประกวดนะตอนนี้คนจับไปเยอะว่าเหมือนแบบเราเป็นลูกครึ่งกัมพูชาคนไม่อยากจะเชียร์ อืม เดี๋ยวอยากจะส่งสารอะไรพวกเขา ก็ไม่ใช่ความผิดของทุกคนที่ไม่อยากจะเชียร์เดียวต่อนะคะ และเดียวก็อยากขอโอกาสให้เห็นความสามารถของเดียวสักนิดนึง การที่เดียวมีเลือดกัมพูชาครึ่งหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเดียวจะเข้าข้างความไม่ถูกต้อง วันนี้เดียวเลือกอยู่ข้างประชาชนชาวไทย เดียวเลือกทำเพื่อคนไทย เพราะเดียวรักในความเป็นไทยของเดียว เดียวอยากให้ทุกคนมองมาที่ตัวเดียวจริงๆไม่ได้มองที่สัญชาติหรือว่าชาติกำเนิดของเดียว เชื่อว่าเดียวตั้งใจแล้วก็พยายามมากๆในการประกวดครั้งนี้ อยากให้กลับมาเห็นใจแล้วก็ให้โอกาสเดียวอีกสักครั้งหนึ่ง อ ค่ะ ยากให้เปิดใจ ใช่ค่ะเปิดใจ คนมองว่าถ้าเรามองขึ้นมา มันจะเกิดการเคลมกันเดี๋ยวมองอะไรบ้างว่าแบบ เดี๋ยวว่าเคลมว่าหนูเป็นคนกัมพูชา เป็นคนกัมพูชา ไม่ใช่คนไทย เพราะมันคือปัญหาของไทยกัมพูชามาเสมอเลยเรื่องเคลม อ๋อตอนนี้ไม่เคลมแล้วค่ะเขาด่าหนูยับ คือถ้าหนูมองขึ้นมามันอยากจะพูดตรงนี้เลยว่าหนูเป็น คนไทย ไม่ให้เคลมค่ะหยุด เป็นที่รู้ว่าไทยแลนด์ ถูกค่ะ เดลพี่ถามนิดนึงสมมติถ้าสถานการณ์มันกลับไปเป็นปกติเนาะมีโอกาสที่จะพาคุณตาคุณยายมาอยู่ประเทศไทยไหมคะ คือคุณแม่เคยลองชวนมาแล้วค่ะ แต่ว่าตากับยายไม่อยากมา เพราะว่ามีลูกหลานที่นั่นแกก็ต้องดูแลค่ะ แต่เขาเข้าใจใช่ไหมคะที่แม่มาอยู่ ไม่สามารถกลับบ้านได้ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ อ่ะอยากให้เดลฝากค่ะฝาก ให้กำลังใจ สถานการณ์เรื่องนี้ใช่ ก็เดียวขอขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนทหารตำรวจพยาบาลรวมถึงทหารพรานนะคะฮีโร่ชุดดำของเรา ขอบคุณที่ขอตชดด้วยค่ะ ขอบคุณที่เสียสละเวลาเสียสละความเป็นส่วนตัวเสียสละความสงบสุขในชีวิตเพื่อปกป้องพวกเรา แล้วก็ขอสดุดีต่อความเสียสละชีวิตของพี่ๆทหารทุกคนทั้ง 15 นายนะคะ เดียวจะจดจำความดีและประชาชนไทยทุกคนจะจดจำความดีของพี่ๆทหารทุกคนที่ได้ทำเอาไว้ ขอบคุณที่ปกป้องประชาชนชาวไทยจนวินาทีสุดท้าย ขอบคุณที่เป็นแนวหน้าที่แข็งแกร่งปกป้องประชาชนเพื่อให้มีชีวิตที่มั่นคง และรู้สึกอุ่นใจต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากหัวใจ เดี๋ยวมีอะไรอยากจะฝากถึงทางด้านคุณลุงเต็นไหมคะ ก็ถ้าวันนี้ยังมองไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองก็อย่าเรียกตัวเองว่ามนุษย์ค่ะ เพราะว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มีจิตสำนึก เป็นมนุษย์อันประเสริฐที่มีเหตุผลคิดได้และเจ็บเป็น แต่ถ้าคุณยังพลากชีวิตผู้บริสุทธิ์ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีจรรยาบรรณความเป็นมนุษย์ค่ะ